ที่ทางใต้ที่จังหวัดตรังมีพายุงวงช้างค่ะชาวบ้านบอกไม่ได้งวงเดียวนะพี่ไก่4 งวงเลยกำลังจะไปตกหมึกกันกลางทะเลอันดามันปรากฏว่าเจออย่างนี้ก็ตกอกตกใจกันนะคะแกนนำชาวบ้านบนเกาะลิบงที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังเนี่ยบอกว่าก่อนที่พายุงวงช้างจะเกิดขึ้นเมฆเนี่ยก่อตัวขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่ๆก่อนแล้วลมก็พัดมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้มาอย่างแรงแล้วหลังจากนั้นก็เกิดงวงที่1เนี่ยประมาณ20 นาทีแล้วก็ต่อด้วยงวงที่2 ถึง 4กินเวลานานประมาณสักลูกหนึ่งเนี่ย10 ถึง 20 นาทีแล้วก็ค่อยสลายไปในทะเลนะคะชาวบ้านเขาบอกปกติเนี่ยอย่างมาก3 งวงครั้งนี้4 งวงเลยก็ถือว่าแปลกตรงนี้สภาพอากาศคุณผู้ชมเตรียมรับมือกันด้วยนะคะคุณผู้ชมพร้อมไหมครับบ้านของคุณผู้ชมเนี่ยพร้อมจะรับมือกับพายุฤดูร้อนหรือเปล่าบอกข่าวแจ้งกล่าวกับเรา2 คนกับผมแล้วก็น้องไบร์ทได้นะครับมีเสื้อยืดเรื่องราวเช้านี้รุ่นนี้นะคะสีชมพูสดใสจะมอบให้น้องๆ5 ท่านค่ะวงเล็บว่า